ค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกมไหมครับกับ Infinity 303ในกับคุณล้อเล่นไม่ใช่เจเจบอกชื่อชแนลเลยนะ JJ SS Z JJ 303ตอนนี้ก็กำลังมืดนะคะโอเคเดี๋ยวเก็บของผมก็เคยเล่นมาครับนะความตีสามพวกเราอาจจะไม่เชื่อเราก็เล่นจริงๆนะครับเล่นกับไม่ได้อัดคลิปกันใช่เราไม่ได้อัดคลิปกันมันไม่เป็นคนพอดีนี่ตอนแรกก็กะจะอัดคลิปแต่มันไม่อัดดีกว่าก็อันนี้เป็นบ้านที่เจเป็นคนสร้างขึ้นมาแบบสูงมากโอ้โหผมเป็นคนที่ฟังก่อนต้องไปถึงเอาจริงๆนะเดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำกันอีกนะแต่ว่าในการสร้างของแต่ละอย่างเจเราจะลงถ้ำกันอีกไหมเห็นคลิปที่แล้วบอกว่าลงถ้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะว่ายกดมอนหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปเดี๋ยวก็ใช่อันนี้เป็น EP แรกสำหรับอันนี้ก็เป็น EP แรกนะเป็น EP แรกสำหรับคลิปนี้นะคะไปพี่บุกบ้านพี่ทำนี้ได้ยังไงเนี่ยพี่บุกบ้านดูห่างๆอย่างห่วงปิดสิใช่พี่บุกบ้านไม่เป็นไรเราไม่มีของที่อยู่ในกล่องก็เดี๋ยวพาร์ทนี้เราจะมาเอาอะไรดีเดี๋ยวพาร์ทนี้เราจะมาทำเป็นหาของไปก่อนนะหาของพวกของไกลๆอ่ะไม่ใช่ในถ้ำอ่ะคือแต่ถ้าเกิดเจอถ้ำก็อาจจะลงไม่ก็ใช่ก็พาร์ทนี้เอาสักประมาณ10 นาที11 นาทีพอนะโต๊ะดูมวยโต๊ะไอ้นี่กันโต๊ะมวยเอาจริงๆชาวบ้านเขาชอบเล่นแบบทำไม่ถูกซอมบี้มาได้เลย NPC กลายเป็นซอมบี้ NPC กลายเป็นซอมบี้อันนี้ที่ขุดใช่ปะเอามันจะพังแล้วโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปทำอาวุธก่อนเราจะทำกล่องเพิ่มอุ๊ยอันนี้เป็นกล่องเก็บเก็บอาวุธอันนี้กล่องเก็บแร่ไหนขาวมี6 ขาเฮ้ยอยากได้ซอมบี้มีชุดเกราะจังโอเคที่เก็บอาวุธตรงนี้โอเคอันนี้
เป็นพวกบล็อก นี่ก่อน เดี๋ยวทำดาบหินกันก่อนดีกว่า โอเค ดาบหิน อันนี้ใส่แร่วายเดสสมอลเล่ไปเป็นที่เรียบร้อยกำลังลงไปช่วยแป๊บมาแล้วจ้าก็ตายไม่ได้ขอพักสักครู่นะคะ ฟ้ามา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย303โอเคไปแล้วนะ